นี้นะคะก็เพิ่งจะออกกำลังเสร็จค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนนะคะแล้ววันนี้นะคะจอยก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะเป็นแป้งของบานาบี้นั่นเองนะคะนี่จอยก็จะต้องมีติดกระเป๋า2สีเลยนะคือสี B2 แล้วก็สี B4 นั่นเองแล้วก็นี่ได้ดูสเปรย์น้ำแร่นะคะเฟสดรอปนะคะนี่เป็นของเป็นแบบรุ่นที่แบบมีพี่แพรรี่พายด้วยนี่โอเคค่ะลำดับแรกนะคะจอยก็ลงสกินแคร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะคะจอยก็จะมาลงตัวนี่จอยจะฉีดเป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะเฟสดรอปก่อนแล้วก็ตบให้เข้าหน้าซึ่งวันนี้นะคะจอยก็จะลงเป็นแป้งของบานาบี้นั่นเองจะให้ดูอันนี้จอยใช้เป็นสี B2 นะคะก่อนอื่นนะคะจอยอยากจะให้แบบเฮ้ยมันให้รู้สึกว่ามันปกปิดนิดนึงตรงบริเวณใต้ตาจอยก็จะทำการฉีดนะคะลงบนฟองน้ำแล้วก็แตะแป้งค่ะจะเห็นได้ว่าแค่แตะนะคะแพนด้าก็หายไปเลยค่ะคือเนียนกริบมากเลยนะคะจากนั้นก็จะทาให้ทั่วหน้าค่ะโดยทำการแท็บไปเรื่อยๆนะคะจอยจะไม่ใช้การปาดนะคะจากนั้นจอยก็จะใช้เป็นเบอร์ B4 นะคะโดยจอยจะลงบริเวณกรอบหน้านะคะเพื่อใช้แทนบรอนเซอร์ไปเลยค่ะแล้วก็จะได้งานผิวที่เนียนกริบมากๆเลยค่ะจากนั้นนะคะก็จะเขียนคิ้วด้วยอาชิตา Perfect Glow ค่ะโดยจอยจะทำการลากจากท้องคิ้วก่อนนะคะและจากนั้นก็จะค่อยๆฝนให้เต็มค่ะเก็บรายละเอียดอีกทีนะคะด้วยแป้งของบานาบี้ค่ะเชดดิ้งจมูกด้วยแม็กค่ะปัดแก้มด้วยบัชออนจาก Eve and Boy สีส้มอิฐค่ะวันนี้จะแต่งตาด้วยพาเลตแต่งตาของ Supermom ค่ะโดยเริ่มจากสีที่ออกทองน้ำตาลค่ะทาให้ทั่วบริเวณเปลือกตาเลยนะคะและบริเวณล่างตาด้วยค่ะจากนั้นก็แต้มสีน้ำตาลเข้มนะคะบริเวณชั้นตาค่ะจากนั้นก็เติมสีขาวนิดนึงนะคะบริเวณหัวตาเพื่อให้ตาดูไบรท์ค่ะเขียนตาด้วย Physician Formula Auto Pencil ค่ะโดยจะเขียนให้ชิดขอบตามากที่สุดนะคะจากนั้นก็ปัดขนตาด้วยมาสคาร่าของ L'Oreal ค่ะงานปากวันนี้นะคะเราจะใช้สีโฮออนจาก 3CE ค่ะวันนี้นะคะก็คือจอยยังเป่าผมไม่เสร็จนะคะอันนี้ผมก็ยังเปียกๆอยู่แต่ว่าก็ลงแป้งแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วให้ดูว่ามันละเอียดมากเย้และนี่นะคะก็คือ finish look ที่ได้นะคะนี่ก็คือสามารถไปงานได้เลยคือเคยทำงานหรือว่าจะไปออกงานอะไรก็ได้เลยนะคะคือแบบมันกริบมากแล้วมันก็ดีมากๆคือดูสิคือผิวดีมากอ่ะโดยไม่ต้องคอนซีลเลอร์แล้วก็ไม่ต้องรองพื้นไม่ต้องอะไรเลยแล้วตัวนี้ก็มีกันแดดด้วยมีกันแดดนะคะ SPF 15 PA บวกด้วยคือปกติแล้วเนี่ยจอยเป็นคนที่หน้าแห้งมากอย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือเป็นหน้าแห้งแบบแห้งเป็นขุยเลยนะคะแต่ตัวนี้รู้สึกว่าแบบมันมีแบบเบบี้คอลลาเจนแล้วยังมีวิตามินอ e ีที่แบบมันช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นด้วยแถมการปกปิดก็แล้วแต่เราเลยสมมติถ้าอยากได้แบบปกปิดหนาก็ให้ใช้ตัวที่มันเป็นสเปรย์น้ำแร่หรือแบบชุบเอาฟองน้ำชุบน้ำก่อนแล้วเราก็จะแบบแทบมันก็จะได้แบบ coverage ที่เหมือนแบบรองพื้นที่เป็นปกปิดดีเยี่ยมอะไรอย่างนี้นะคะแล้วจากนั้นเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นแบบว่าปกปิดแบบเบาๆใช้พับ
ในการแท็บให้ทั่วนะคะหรือว่าถ้าใครอยากได้เป็นลุคธรรมชาติเลยก็ใช้เป็นแปรงอย่างเงี้ยคือมันแบบสะดวกมากแล้วก็อันนี้เราสามารถพกติดกระเป๋าได้ด้วยนะคะสามารถซับระหว่างวันได้ด้วยแต่ตัวเนี้ยคือจริงๆพกติดกระเป๋าก็ได้แต่จริงๆมันก็ไม่จำเป็นนะเพราะว่ามันคุมมันด้วยคือจอยเคยใช้แบบตลอดทั้งวันก็ไม่มันเลยนะคะจะมันแค่เฉพาะบริเวณ T zone เราก็ใช้วิธีการซับเอาเนาะก็สำหรับใครนะคะถ้าเกิดชอบเดี๋ยวจอยจะทิ้งช่องทางไว้ให้แต่วันนี้จอยต้องขอตัวเพราะว่ามีนัดต่อไปแล้วนะคะบ๊ายบายนี่นะคะจอยก็กลับมาบ้านแล้วนะคะแล้วก็แอบเปลี่ยนชุดนิดนึงจะให้ดูว่าผิวหน้านะคะซึ่งตัวจอยเองนะคะเป็นคนที่ผิวแห้งมากแต่ว่าตัวนี้คือดูสิคือไม่เป็นขุยแล้วก็แบบเนียนกริบมากๆนะคะ